ดีมากเลยหายจริงๆจากเดินไม่ได้เดินให้ดูไหมล่ะได้อันเนี้ยทายาทเนี่ยฉโลมเลยพี่ห่วงสุขภาพไงพี่กลัวทำงานเลี้ยงลูกไม่ได้พี่ก็กลัวเนาะเนี่ยพี่ยอมรับเลยว่ายาตัวนี้ดีไอ้ที่เสียงกุ๊บกั๊บที่คอยปวดแสบร้อนอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นก็ใช้ขวดแรกนี่ประมาณ10 กว่าวันมันดีขึ้นก็เลยยอมซื้อขวดที่2แต่ของพี่นี่กรณีที่แบบเหมือนมีบุญอ่ะไม่ถึงปวด3 สัปดาห์เนี่ยคือทำไมแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นสะพานลอยนี่ขอเลยปวดมากเลยปวดขอโทษนะปวดชนิดที่พี่ใส่เสื้อในไม่ได้อะติดตะขอเสื้อในไม่ได้อะพี่เป็นอะพี่ต้องให้ลูกพี่ช่วยอะพี่เป็นอะพี่รักษามาเยอะมากแล้วพี่หมดเงินอะหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วหนักสุดเลยพี่นอนเลยนะพี่นอนขยับเขยื้อนตัวแบบพี่ไม่อยากขยับเขยื้อนตัวคือเราปวดไงพี่ไปฝังเข็มมาเป็นปีเลยอะโน่นอะพี่ไปฝังเข็มอยู่ที่มอรามนู่นอะที่มอรามพี่ไปทุกอาทิตย์เลยวันอาทิตย์หยุดงานเนี่ยพี่จะไปแล้วให้ลูกชายไปส่งเที่ยวไปเที่ยวมาครั้งละ500เหมือนกันนะทรมานมากฝังเข็มอะแล้วพอมาใช้ทายาปุ๊บพี่ว่าตัวนี้มันดีมากเลยนะทายาเนี่ยคือเราเราไม่เจ็บตัวมาก2ต้องเดินทางไกลนะ500มันก็คุ้มนะเราอยู่กับบ้านน่ะใช่พี่ดีใจมากเลยพี่ว่าพี่เจอยาตัวนี้พี่วันนั้นพี่เจอพี่นั่งเล่นปกติพี่ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์หรอกพี่ไปเจอแล้วพี่ก็หยุดอ่านพี่หยุดฟังน้องก็พูดอาการเดียวกันเลยที่เราเป็นพี่บอก500อ่ะไม่ลองก็ไม่รู้เราต้องลองด้วยตัวเราเองเราจะให้คนอื่นมาบอกเราได้ไงเนาะเราต้องลองด้วยตัวเราเองพี่เลยโทรสั่งเลยนะพี่โทรสั่งเลยวันนั้นอ่ะนี่ยังไม่หมดเลยนะขวดแรกอ่ะพี่เล็กใช้อ่ะเพราะพี่เล็กประหยัดมากเลยเพราะว่าใช้นิดเดียวเองนะเหยาะทำมืออย่างเงี้ยแล้วก็เหยาะแล้วพี่เล็กก็ทารูปตรงที่บริเวณที่เราปวดอ่ะดีขึ้นอ่ะมันเย็นเนาะมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันซึมเร็วด้วยซึมเข้าเนื้อเราแป๊บเดียวเองแห้งชอบใช้ดียอมรับอยู่ปวดเข่ามากก็ไปนวดชั่วโมงหนึ่งก็200ใช่ป่ะคะไปทีหนึ่งก็กว่าจะจบคอร์สจบอะไรก็ประมาณ400ก็ไปนวดก็เหมือนจะดีแต่กลับมามันก็เหมือนเดิมไม่ไหวงั้นเราไปซื้อยาตามร้านขายยาทั่วไปเงี้ยค่ะก็วันนี้กินก็โอเคแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่กินก็คือปวดอาการนี้มันจะออกทันทีก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะเดินกระเพกเดินอายมากเดินแบบขึ้นบันไดนี่ทรมานต้องจับราวบันไดทั้งขึ้นทั้งลงไปแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างหลังอะไรที่รอต่อคิวเราเขาก็จะบ่นอยู่เลยว่าเราเดินช้าเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอายก็คือไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อยากินมาตลอดแล้วก็สลับกับไปนวดก็คือหมดเยอะกับตรงเนี้ยแล้วแถมโรคกระเพาะเข้ามาด้วยกับการซื้อยาพวกโรคกระดูกพวกแก้ปวดแก้เส้นอะไรเงี้ยค่ะก็ทรมานก็มีพี่ที่ทำงานเขาแนะนำให้ใช้ไอ้คายะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีรายการวิทยุด้วยเปิดรายการวิทยุให้ฟังทุกวันถามว่าเชื่อไหมไม่เชื่อหรอกก็ถึงไปนวดดีกว่ามั้งอะไรเงี้ยความคิดของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็สุดท้ายก็ลองดูสักครั้ง2 ครั้งพี่เขาก็ให้ทาอย่างเงี้ยค่ะทามันเริ่มดีขึ้นก็ลองซื้อสักขวดนึงมาใช้ทาประมาณอาทิตย์กว่ามันดีขึ้นคือมันเห็นผลเรารู้สึกเลยว่ามันดีขึ้นเข่าที่ว่าเราเริ่มงอไม่ได้มันก็เริ่มงอได้แล้วคือยาที่ว่าเราเคยไปซื้อไปกินอะไรเงี้ยลองไม่กินไม่อะไรด้วยเงี้ยค่ะเราไม่ต้องมาแสบท้องปวดกระเพาะด้วยแล้วแล้วเราก็ทาใช่ป่ะประคบแล้วก็เอาผ้าอุ่นๆเอามาประคบอีกทีนึงเงี้ยค่ะรู้สึกสบายงอเข่าได้เดินขึ้นบันไดได้ก็ไม่ต้องจับราวอะไรช่วยมากมายเงี้ยค่ะไอ้ที่เสียงกุ๊บกั๊บที่คอยปวดแสบร้อนอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นก็ใช้ขวดแรกนี่ประมาณ10 กว่าวันมันดีขึ้นก็เลยยอมซื้อขวดที่2เพราะตอนแรกก็ว่ามันแพงมากเพราะว่าราคาเนี้ยคือสาวโรงงานอ่ะมันแพงไปแต่พอมาเปรียบกับราคาที่เราไปนวดทำไปทำมาค่านวดค่ารถมันแพงกว่าแล้วมาอันนี้มันคุ้มเราไม่ต้องเดินทางด้วยไม่เหนื่อยแล้วไปนวดก็เจ็บตัว
เจ็บตัวไอ้นี่มาไม่ต้องเจ็บตัวเลยแล้วแถมเรานอนสบายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ